ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين صدق اللہ مولانا العظیم۔ میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کی تربیت کے لیے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم دیا کہ اس امت کی تربیت مزاج ابراہیمی پر کی جائے، یعنی اس امت کو تقاضوں کے اوپر اٹھایا جائے۔ دین کے تقاضوں کو پورا کرنے والی یہ امت عالمی سطح کے اوپر ہو، کہ دین کے سلسلے میں عالمی سطح کے اوپر جو بھی تقاضے آئیں، جس حال میں آئیں، جس وقت آئیں، صحت میں، بیماری میں، فقر میں، بدکسی میں، راحت میں، تنگی میں، کسی بھی حال میں اللہ کے دین کا جو بھی تقاضا آ جائے تو یہ امت اللہ کے اس دین کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے ہر حال سے بے نیاز ہو کر کے اللہ کے دین کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے کھڑی ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسولہ النبی الکریم۔ الحمدللہ، พี่น้องและผู้อาวุโสทั้งหลายครับผู้อาวุโสก็ได้กล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งได้มีคำสั่งมีการกำชับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่ให้ท่านนั้นตัรบียะห์สั่งสอนและปรับปรุงอุมมะห์ประชาชาติของท่านโดยใช้วิธีที่ว่าให้อุมมะห์ประชาชาตินั้นลุกขึ้นมาเติมเต็มตะกาตาศาสนาทั่วโลก โดยที่ว่าไม่ได้ดูฮาละต่างๆสภาพการต่างๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีนั้นพยายามที่จะสั่งสอนอุมมะห์ประชาชาติของตนเองโดยใช้วิธีให้อุมมะห์นี้ลุกขึ้นมาพยายามบนงานศาสนาเติมเต็มบนตะกาตาศาสนาทุกๆตะกาตาที่มาหาเขาที่ไม่ว่าจะอยู่ในฮาลัตไหนสภาพการไหนก็ตามไม่ว่าเขาจะสบายหรือว่าเขาจะป่วยไม่ว่าเขาจะรวยหรือว่าจนไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพการไหนก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สั่งสอนให้ได้กำชับให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสั่งสอนและตัรบียะห์อุมมะห์ประชาชาติของตนเองโดยใช้ให้พวกเขานั้นเติมเต็มตะกาตาของศาสนาทุกๆตะกาตาที่มายังพวกเขาโดยที่ว่ามันจะค้านกับสภาพการแค่ไหนก็ตามโดยที่เขานั้นไม่ได้สนใจสภาพการเลยว่าสภาพการนั้นเป็นอย่างไรเขากำลังอดอยากเขากำลังจนเขากำลังร่ำรวยเขากำลังอิ่มหรือว่าหิวโหยไม่ว่าจะสภาพไหนก็ตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพยายามเพื่อให้อุมมะห์นี้ลุกขึ้นมาเพื่อเติมเต็มตะกาตาของศาสนาที่มีอยู่ทั่วโลก اللہ کے دین کے تقاضے کے مقابلے میں اس زمانے میں کوئی آدمی اپنی کسی چیز کی طرف دیکھنے والا نہیں تھا، نہ اپنی اولاد کی طرف، نہ اپنے کاروبار کی طرف، نہ اپنے کارخانے اور فیکٹری کی طرف، نہ اپنے مال و دولت کی طرف، نہ کھیتی وغیرہ کے تقاضوں کی طرف، نہ بیماری آزاری کی طرف۔ اللہ کے دین کے تقاضے پورا کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں ان کے لیے رکاوٹ نہیں تھی، بلکہ یہ جتنے اسباب تھے اور جتنی بھی چیزیں تھیں وہ اگر حائل بھی ہوتی تو ان کو قربان کر کے اللہ کے دین کے تقاضے کو پورا کرنے والے تھے۔ یعنی ہر آدمی
अल्लाह के दीन के तकाज़े के लिए पूरा करने के लिए इन चीज़ों में से किसी चीज़ की तरफ देखने वाला नहीं था। उसके सामने तो सिर्फ ये था कि अल्लाह का हुक्म क्या है और अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशा क्या है। एक आवाज़ लगा दी गई, सारे के सारे जमा हो गए और जमा होने के बाद दुकानदार अपनी दुकान से, किसान अपनी खेती से, कारखाने वाला अपने कारखाने से निकला और निकलने के बाद हाजिर हो गए। और हाजिर होने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हुक्म है, जो हुक्म फरमाया उसी के ऊपर अमल किया। जिधर का फैसला कर दिया उधर चले गए। तो अल्लाह के दीन के तकाज़े को पूरा करने के लिए किसी के पार, किसी के यहाँ किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं थी। यहाँ तक कि आवाज़ कान में पड़ी, बीमार हैं, चारपाई के ऊपर पड़े हुए हैं, खुद उठ बैठ कर के चल फिर नहीं सकते, कोई खिलाए तो खा ले, कोई पिलाए तो पी लें, यानी इतने कमज़ोर हैं चारपाई के ऊपर पड़े हुए। लेकिन आवाज़ पड़ गई कान के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनादी की, या खैर अल्लाह कभी। इस आवाज़ के पढ़ने के साथ ही अपने बच्चों को बुलाया और बुलाने के बाद फरमाया कि मुझे चारपाई समेत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत भी ले चलो। मैं पैदल तो नहीं जा सकता, लेकिन मुझे चारपाई समेत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत भी ले चलो। बच्चों ने बहुत समझाया कि आप तो बीमार हैं, हम जाएंगे अल्लाह के रास्ते में, आप तो यहीं रुकें, हमारे लिए दुआ करें और जिहाद हम करते हैं जा कर के। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल सही है, लेकिन ये फरमाया कि मेरे कान में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनादी की आवाज़ पड़ गई है। इस आवाज़ के पढ़ने के बाद अब ज़िंदगी के आखिरी दिनों में मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाफरमान होकर के मरना नहीं चाहता। मैं जिस हाल में हूँ इसी हाल में मुझे ले चलो। चुनाचे बच्चों ने चारपाई समेत बाहर इनको निकाला और बाहर निकालने के बाद अंदर गए चादर लेने के लिए। जब अंदर से चादर लेकर के आए और इनको उड़ाने लगे, तो जब उड़ाने लगे तो देखा उनका इंतकाल हो चुका था। ये हाल भी अल्लाह के दीन के तकाज़े को पूरा करने से रोकने वाला नहीं था उनका। जो जिस हाल में था अल्लाह के दीन के तकाज़े के ऊपर खड़े हुए। พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับบรรดาซอฮาบะฮ์อัลลอฮฺอะลัยฮิมะญะมาอีนนั้นเมื่อมีตะกาซามาหาพวกเขาถึงแม้ว่ามันจะชนกับสิ่งใดก็ตามไม่ว่ามันจะชนกับภรรยาครอบครัวลูกหลานร้านค้าอาชีพการงานของพวกเขาหรือว่าญาติของพวกเขาหรือไม่ก็สภาพการใดก็ตามแต่บรรดาซอฮาบะฮ์อัลลอฮฺอะลัยฮิมะญะมาอีนนั้นไม่เคยสนใจสิ่งใดและไม่มีซอฮาบะห์ท่านไหนที่เขานั้นสนใจต่อสิ่งใดและไม่มีซอฮาบะห์ท่านไหนที่ว่าจะมีสิ่งใดที่จะมาห้ามพวกเขาเพื่อไม่ให้เขานั้นออกไปทำตามตะกาซาของศาสนาได้ไม่มีซอฮาบะห์ท่านไหนเลยที่ว่ามีสภาพการใดสภาพการหนึ่งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่สามารถที่จะไปตามตะกาซาของศาสนาได้ซอฮาบะห์ทุกท่านนั้นในทุกสถานการณ์ในทุกสภาพการและทุกกาลเทศะทุกเวลานั้นซอฮาบะห์พร้อมอยู่เสมอที่จะเติมเต็มตามตะกาซาความต้องการของศาสนาในสายตาของบรรดาซอฮาบะห์นั้นในสายตาของพวกท่านมีเพียง2อย่างเท่านั้นมีเพียงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีเพียงความต้องการหรือว่ามันชาความต้องการที่จะให้เป็นไปตามความต้องการของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นในสายตาของพวกท่านมี2อย่างเท่านั้นฮาลาลต่างๆสภาพการต่างๆความหิวโหยความอดอยากไร่นาสวนร้านค้าหรือว่าครอบครัวภรรยาลูกหลานไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นสิ่งที่ขวางกั้นหรือว่าจะเป็นอุปสรรคไม่บรรดาซอฮาบะห์นั้นสามารถที่จะออกไปเติมเต็มตะกาซาของศาสนาได้เพราะในสายตาของพวกท่านนั้นมีเพียงคำสั่งของอัลลอฮ์และมีเพียงความต้องการของท่านนบีเท่านั้นที่พวกท่านสนใจไม่ว่าจะมีสิ่งไหนมาขวางกันไม่ว่าจะมีสิ่งใดๆหรือว่าเกิดสิ่งใดอยู่ก็ตามซอฮาบะห์นั้นไม่เคยย่อท้อซอฮาบะห์นั้นไม่เคยหยุดยั้งหรือว่าถอยหลังแต่ซอฮาบะห์นั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะเติมเต็มตะกาซาของศาสนาทุกท่าน
ไม่ว่าจะเป็นท่านไหนก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามไม่ว่าสิ่งใดก็ไม่สามารถที่จะห้ามท่านใดเลยที่ไม่ให้ท่านนั้นออกไปเติมเต็มตะกร้าของศาสนาได้ในสายตาของพวกท่านนั้นมีแต่คำสั่งของอัลลอฮ์และความต้องการของนบีเท่านั้นที่พวกท่านดูพวกท่านไม่ได้ดูฮาลาลต่างๆไม่ได้ดูสิ่งใดๆเลยแต่พวกท่านดูว่าตะกร้าของศาสนามีอะไรและพวกท่านก็พยายามที่จะเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นฮาลาลไหนก็ตามท่านนั้นได้เล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งของบรรดาซอฮาบะห์ของซอฮาบีท่านหนึ่งให้ฟังว่ามีซอฮาบีท่านหนึ่งซึ่งเขานั้นเป็นคนชรามากแล้วป่วยมากด้วยนอนอยู่บนเตียงไม่สามารถที่จะกินอาหารเองได้ต้องมีลูกหลานนั้นต้องมาป้อนให้ต้องพยายามที่จะคอยคิดมากเขาแม้กระทั่งจะลุกจากเตียงด้วยกับตัวเองเขายังไม่สามารถที่จะลุกได้แต่ในขณะนั้นแหละในสภาพนั้นเมื่อมีเสียงของตะกร้าศาสนาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องมาถึงหูของเขายาไครัลลอฮิอัลกะวีโอ้ผู้พยายามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงออกมาให้มารวมตัวกันเมื่อมีการเรียกร้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเป็นลักษณะของบรรดาซอฮาบะห์นะครับว่าเมื่อมีการเรียกร้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะให้มีคนไปประกาศเมื่อพวกท่านทุกคนนั้นได้ยินเสียงเรียกร้องทุกคนจะมารวมตัวกันเขาจะทิ้งคนที่เปิดร้านค้าอยู่เขาจะทิ้งร้านค้าแล้วก็มารวมตัวคนที่ทำไร่นาอยู่เขาก็จะทิ้งไร่นาของเขาแล้วก็มารวมตัวคนที่ทำสวนอยู่ก็จะทิ้งสวนไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพใดก็ตามเขาจะทิ้งสิ่งนั้นและมารวมตัวกันและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะบอกตะกาซาให้กับพวกเขาบอกว่าให้ไปที่ไหนไปทำอะไรไปเท่าไหร่พวกเขาก็จะไปทันทีเลยโดยที่พวกเขานั้นไม่ได้คิดถึงว่าร้านจะทำไงไร่นาสวนจะทำไงครอบครัวจะทำไงพวกเขาไม่เคยคิดเลยและซอฮาบีท่านนี้นะครับเมื่อมีการเรียกร้องจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงหูของท่านสภาพของท่านแย่ขนาดไหนไม่สามารถลุกจากเตียงได้กับตัวของตัวเองไม่สามารถกินได้กับตัวเองแต่ในสภาพนั้นเขาเรียกลูกๆของตัวเองและบอกว่าโอ้ลูกๆเอ๋ยจงพาฉันไปพร้อมกับเตียงนี่แหละไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลูกหลานก็เลยพยายามที่จะปลอบบิดาของตนเองบอกว่าบิดาครับพ่อครับพ่อตอนนี้พ่อไม่จำเป็นหรอกที่พ่อนั้นจะต้องไปตามคำเรียกร้องนี้คำเรียกร้องนี้น่ะท่านนบีให้เรียกร้องสำหรับคนที่มีความสามารถที่จะไปได้สามารถที่จะไปร่วมได้เท่านั้นท่านน่ะป่วยแล้วไม่สามารถที่จะลุกได้ท่านจะไปทำไมท่านไม่จำเป็นที่จะต้องไปและท่านไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรด้วยพ่อก็บอกว่าใช่เจ้าพูดถูกแล้วฉันไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าในเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องฉันมาแล้วในเมื่อท่านนบีนั้นได้เรียกร้องฉันแล้วท่านเจ้าจะให้ฉันขาดคำสั่งของท่านนบีโดยที่ไม่ไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเจ้าจะให้ฉันตายในสภาพที่ว่าฉันเป็นคนที่ขัดขืนคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือสุดท้ายนะครับลูกหลานก็ต้องยอมพ่อแล้วก็ยกพ่อไปพร้อมกับเตียงนี่แหละพอยกแล้วออกมานอกบ้านก็เข้าไปในบ้านต่อเพื่อที่จะไปเอาผ้าห่มมาเพื่อให้ห่มให้กับพ่อเพราะมันดูไม่ค่อยดีก็เข้าไปแล้วก็เอาผ้าห่มมาแล้วก็มาห่มให้พ่อพอห่มผ้าห่มนั้นให้กับพ่อแล้วพวกเขาก็ดูเห็นว่าพ่อของเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนี่แหละครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายถึงแม้ว่าซอฮาบะห์นั้นจะอยู่ในสภาพนี้ก็ตามสภาพการนี้ก็ไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้ว่าซอฮาบะห์นั้นออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไม่สามารถที่จะเป็นอุปสรรคขวางกั้นให้ซอฮาบะห์นั้นไปเติมเต็มตะกร้าของศาสนาได้अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में 1,24,000 या 1,40,000 या 1,70,000 ये जो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को अल्लाह के सामने पेश किया था ये हाजियों और नमाजियों की जमात नहीं थी ये सारे के सारे वो थे कि जो अल्लाह के दीन के तकाज़ों को पूरा करने के लिए अपनी जान अपना माल अपनी इज़्ज़त अपनी आबरू अपनी इस्तेदाद और अपनी तमाम तर क़ुव्वत व ताकत और सलाहियत को जिस्म के खून के एक एक क़तरे को ज़िंदगी की एक एक सांस को अल्लाह के दीन के तकाज़ों पर पूरा करने वाले ये वो थे कि जिनके बारे में है कानत हयातुहुम लिहयातिद्दीन व कानत ममातुहुम लिहयातिद्दीन जिनकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा दीन की हयात के लिए था और उनकी मौतें भी दीन की हयात के लिए थी पूरी रूए ज़मीन उनकी मेहनत का मैदान थी
کہ ہمارے ہوتے ہوئے مشرق سے لے کے مغرب تک اور شمال سے لے کے جنوب تک اس روئے زمین کے اوپر کوئی بھی انسان جہاں کہیں بھی کوئی رہ بس رہا ہے ایسا بچنے نہ پائے جہاں تک ہم اللہ کی بات کو لے کر کے نہ پہنچ جائیں اور اس کے اوپر اتنی محنت کرے کہ اللہ اس کو جہنم سے بچا لے۔ ہر ایک کی نظر یہاں تک تھی کہ ہم کو معلوم ہو جائے کہاں کون رہتا ہے تو وہاں اللہ کا نام لے کر کے ہم پہنچے۔ حضرت عقبہ بن نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تیونس کو پار کر کے مراکش پہنچے ہیں اور مراکش پہنچنے کے بعد جب آگے ان کے سمندر حائل ہوا ہے تو مارے جوش کے سمندر میں گھوڑا ڈال دیا اور پانی سمندر کا جب گھوڑے سے لگا ہے تو اس کی لگام کھینچ لی ہے، گھوڑا روکا، تلوار میان سے نکالی اور فضا میں لہرائی۔ زبان کے اوپر یہ کلمہ تھا کہ اے اللہ اگر مجھے یہ معلوم ہو جائے کہ اس سمندر کے پار بھی تیرے کچھ بندے رہتے ہیں تو تیرے عزت و جلال کی قسم ہم اس سمندر کا سینہ چیر کر کے بھی تیرے ان بندوں کے پاس جائیں گے اور وہاں جا کر کے تیرا کلمہ بلند کریں گے۔ تو اس مزاج کے اوپر اس امت کی تربیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی کہ نہ اولاد، نہ مال، نہ جان، نہ تجارت، نہ کھیت کھلیان، نہ خزر، کوئی چیز رکاوٹ نہیں۔ ان کا تو مقصد حیات ہی تھا اللہ کے دین کی حیات اور سرسبزی، مرنا بھی اسی کے لیے اور جینا بھی اسی کے لیے۔ اس بنیاد پر اس امت کی تربیت کی تھی اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کے سامنے اس کی آخری آرزو اگر کوئی چیز وہ اللہ کے دین کی حیات، کوئی تمنا تھی تو اللہ کے دین کی حیات، جینا بھی اسی کے لیے تھا اور مرنا بھی اسی کے لیے۔ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับในทุ่งอาราฟะห์ในฮัจญ์อำลาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าบรรดาซอฮาบะห์จำนวน 124,000 หรือว่า 140,000 หรือว่า 160,000 นั้นอยู่พร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเวลานั้นและได้ฟังคำปราศัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งพี่น้องทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าคนกลุ่มนั้นคน 100,000 กว่านั่นน่ะไม่ใช่คนที่ไปทำฮัจญ์อย่างเดียวเท่านั้นหรือไม่ใช่คนที่เอาแต่อ่านละหมาดอย่างเดียวเท่านั้นแต่ซอฮาบะห์จำนวนนั้นคือซอฮาบะห์หรือว่าคนจำนวนที่ว่าพวกเขานั้นทุกหยดเลือดของพวกเขานั้นเขาจะใช้ไปเพื่อศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกลมหายใจของเขานั้นเขาจะใช้เพื่อหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะเติมเต็มตะกาตาความต้องการของศาสนาเขาจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาไม่ว่าจะเป็นร่างกายชีวิตจิตใจทรัพย์สินทุกสิ่งที่เขามีอยู่ความคิดของพวกเขาความต้องการความตั้งใจของพวกเขาคือว่าทุกหยดเนื้อและทุกหยดเลือดและเลือดเนื้อของพวกเขานั้นเขาจะใช้ไปเพื่อศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนั่นคือคนกลุ่มนั้นและความคิดของคนกลุ่มนั้นก็คือว่าตั้งแต่มัชริกทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกโลกทั้งใบนั้นคือสนามพยายามของพวกเขานี่คือเป้าสนามของพวกเขาที่เขาจะต้องพยายามหากว่าพวกเขารู้ว่าสถานที่ใดมีบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลงเหลืออยู่เขาจะเอาชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะนำชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปที่นั่นไปยังพวกเขาและไปบอกให้พวกเขารู้จักกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขานั้นรู้จักกับศาสนาอิสลามนี่คือความตั้งใจของพวกเขานี่คือความเป็นห่วงและความปวดร้าวของพวกเขานั้นคิดแต่ว่าจะทำยังไงศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสูงส่งบนหน้าโลกดุนยานี้จะทำยังไงศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฟื้นฟูไปด้วยทุกมุมของโลกนี่คือความตั้งใจและความต้องการจากจิตใจของบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอะลัยฮิมอัจมัอีนจนกระทั่งว่าพระผู้อาวุโสนั้นได้กล่าวไว้ว่าการมีชีวิตของซอฮาบะห์ก็เพื่อให้ศาสนานั้นมีชีวิตแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมาการตายของซอฮาบะห์ก็เพื่อให้ศาสนานั้นมีชีวิตแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมานี่แหละคือเป้าหมายการดำเนินชีวิตของพวกเขาเป็นก็เพื่อให้ศาสนานั้นมีชีวิตเขาตายก็เพื่อให้ศาสนานั้นมีชีวิตนี่คือความตั้งใจความต้องการจากจิตใจของบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอะลัยฮิมอัจมัอีนเป้าหมายการดำเนินชีวิตของพวกท่านนี่นะครับและท่านก็ได้เล่าเรื่องราวของท่านอุกบะห์บินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ท่านอุกบะห์บินนาฟิอ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านอุกบะห์บินนาฟิอ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นได้ออกไปพยายามในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะเติมเต็มตะกาตาของศาสนานำศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปทั่วทุกมุมของโลกจนกระทั่งเขานั้นไปถึงมารากัสเมื่อไปถึงมารากัสแล้วข้างหน้านั้นเป็นเพียงแค่ทะเลเขาก็ด้วยกับความต้องการที่มีในจิตใจของเขาความกระตือรือร้นที่จะนำศาสนานั้นไปยังบ่าวทุกคนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาได้ควบม้าของเขานั้นลงไปในทะเลควบม้าลงไปในทะเลจนกระทั่งน้ำนั้นมาถึงคอของม้าใกล้จะถึงจมูกของม้าเขาก็ดึงบังเหียนแล้วก็หยุดม้าไว้หลังจากที่เขาหยุดม้าไว้เขาก็ดึงดาบออกมาจากฝักของมันแล้วก็เขาก็วนลมเขาก็เอามาวนแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็ประกาศกล้องให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายาอัลเลาะห์สาบานด้วยความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าฉันรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งของทะเลนี้มีบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่สักคนหนึ่งแน่นอนฉันจะข้ามมหาสมุทรนี้ฉันจะฉีกมหาสมุทรนี้จนกระทั่งข้ามไปถึงฝั่งนู้นและนำกะลิมานี้ไปยังคนคนนั้นอย่างแน่นอนนี่ครับคือความต้องการจากจิตใจของบรรดาซอฮาบะห์อัลลอฮุอะลัยฮิมอัจมัยนที่จะพยายามนำศาสนาซอฮาบะห์ทุกท่านนั้นพวกเขานั้นพยายามที่จะนำศาสนานั้นไปทั่วทุกมุมของโลกนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำชับให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะรบียะห์สั่งสอนอุมมะห์ประชาชาติของท่านให้อุมมะห์ประชาชาติของท่านทุกคนนั้นลุกขึ้นมาเพื่อเติมเต็มตะกาตาของศาสนาโดยไม่แคร์ถึงฮาละต่างๆไม่ว่าจะเป็นภรรยาครอบครัวร้านค้าไร่นาสวนหรือว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามจะต้องไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นอุปสรรคห้ามไม่ให้เขานั้นเติมเต็มตะกาตาของศาสนาได้ห้ามไม่ให้เขานั้นไปตามตะกาตาของศาสนาได้นี่แหละครับคือตะรบียะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพยายามกับอุมมะห์ประชาชาติของท่านและบรรดาซอฮาบะห์ก็เป็นผู้ที่สำเร็จตามและผู้ที่ได้รับการตะรบียะห์จากท่านนบีโดยที่ซอฮาบะห์ทุกท่านนั้นการมีชีวิตของพวกท่านก็เพื่อให้ศาสนานั้นฟื้นฟูการตายของพวกท่านก็เพื่อให้ศาสนานั้นฟื้นฟูจุดเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของพวกท่านมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็เพื่อให้ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฟื้นฟูและมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลานี่แหละคือความต้องการของเขาและในการพยายามอันนี้ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะมาเป็นอุปสรรคสำหรับพวกเขาได้ दोस्तों और बुजुर्गों कोई हाल और कोई यारिस अल्लाह के दीन की मेहनत से रोकने वाला नहीं था हर हाल में अल्लाह के दीन की मेहनत की खातिर जो भी आने वाला हाल था उसके लिए कुर्बानी देने वाले थे आवाज़ लग गई सब चल पड़े जा रहे थे एक सहाबी उससे गिरे उनका इंतकाल हो गया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे उम्मती को ये खबर लो मेरा उम्मती भूख से भरा है सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन दौड़ के गए उनको उठाया लहनाने झुलाने के लिए जब कपड़े बदन से उतारे तो देखा उनके पेट में पत्थर बन गए उन्होंने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल क्या इन्होंने आपको बताया था कि हम भूखे हैं फरमाया बताया नहीं था लेकिन जब ये मेरा उम्मती मुझ से गिरा है और इसका इंतकाल हुआ है तो मैंने देखा जन्नत की हूर जन्नत का खाना लेकर के उसका लुक़मा बना के इसके मुंह में दे रही थी तो मैं उसी वक्त समझ गया कि मेरा ये उम्मती भूख से भरा है तो भूख हो कि फाका सेहत हो कि बीमारी कमज़ोरी हो कि आज़ारी मालदारी हो कि गुर्बत कोई भी हाल अल्लाह के दीन के तकाज़े को पूरा करने से रुकावट उनके लिए नहीं बनता था और दोस्तों और बुजुर्गों ये उस वक्त होता है अल्लाह के दीन के तकाज़ों पे उठना अंदर जब ईमानी क़ुव्वत मजबूत होती है और ईमान भरपूर अल्लाह की ज़ात के ऊपर होता है कि हर हाल अल्लाह के कुदरत के ताबे है हालात खुद अल्लाह की मखलूक हैं वही होगा जो अल्लाह चाहेंगे हमारे होने न होने से इन हालात में कोई तब्दीली नहीं आएगी किसी की मौत मुक़द्दर है तो मर के रहेगा हम अगर होंगे तो भी मौत आएगी नहीं होंगे तो भी मौत आएगी अलबत्ता इतना ज़रूर है कि अगर किसी का बेटा अल्लाह के रास्ते में हुआ और घर में उसकी माँ का इंतकाल हुआ तो उस बेटे के अल्लाह के रास्ते में होने की बरकत से अल्लाह पाक इसकी माँ के मरने से पहले सारे गुनाह माफ़ कर देते हैं ये मग़फ़िरत का वादा ज़रूर है लेकिन मौत कोई रोक ले ये नहीं
اندر جب یقین ہوتا ہے کہ سب کچھ امر مقدر اللہ کی کرنے سے ہونا ہے، ہم رہیں گے تو ہونا ہے، نہیں رہیں گے تو ہونا ہے، تو پھر اب اللہ کے حکم کو پورا کرنے سے کوئی چیز رکاوٹ بننے والی نہیں تھی۔ دوستوں اور بزرگوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے رضوان اللہ علیہم اجمعین نے قربانیاں جب دیں اور دین کے لیے جب قربانیوں کے اوپر کھڑے ہوئے تو اللہ رب العزت نے اس زمانے کی تمام تر باطل قوتوں کو توڑ کر کے ان کے قدموں میں ڈال دیا، اور جہاں جہاں جدھر جدھر انہوں نے اللہ کے دین کی محنت کے لیے قدم اٹھائے ہیں، کامیابیاں ان کے قدموں میں رہی ہیں۔ اللہ رب العزت نے دنیا کے اندر بھی حیات طیبہ عطا فرمائی ہے، دنیا کے اندر بھی پاکیزہ زندگی عطا کی ہے، اور اللہ کے وعدے تو قیامت تک کے لیے ہیں۔ تو اس وقت دوستوں اور بزرگوں، ہم اللہ رب العزت نے محض اپنے فضل و کرم سے بطور نعمت کے اس امت کے اوپر شفقت کا ہاتھ بڑھا کر کے یہ مبارک محنت جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین والی تھی وہ اس امت کو عطا فرمائی ہے۔ اس محنت کا حق یہ ہے کہ اس محنت کے لیے ہم اپنی تمام تر قوت و طاقت اور استعداد کو اسی صورت سے لگانے والے بنے جس صورت سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے لگائی تھی۔ جس دن ہم صحابہ کے محنت کرتے کرتے صحابہ کی قربانیوں کے ہم مشابہ قربانیاں دینے والے بن جائیں گے، اور صحابہ والی قربانیوں کی مشابہت ہماری قربانیوں کے اندر پیدا ہو جائے گی، ان کے خروج کی مشابہت ہمارے خروج میں پیدا ہو جائے، ان کی عبادات کی مشابہت ہماری عبادات میں پیدا ہو جائے، ان کے گشتوں کی مشابہت ہمارے گشتوں میں پیدا ہو جائے، ان کے تعلیم کے حلقوں کی مشابہت ہمارے تعلیم کے حلقوں میں پیدا ہو جائے۔ جس دن ہم بڑھتے بڑھتے اور محنت کرتے کرتے یہاں تک پہنچیں گے تو دوستوں اور بزرگوں، خدا کی قسم اللہ کی طرف سے وہی مددیں جو 1400 برس پہلے نازل ہوئی تھی آج بھی ان اعمال کے اوپر محنت کرنے کی بنیاد پر اللہ وہ مددیں آج بھی نازل فرما دیں گے۔ اس امت کو یہ محنت دی گئی ہے مقصد حیات کے درجے میں، ہم سے کوتاہی ہوئی آج تک جو اس محنت کا ہم حق نہیں ادا کر سکتے۔ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับบรรดาซอฮาบะห์อัลลอฮฺอะลัยฮิมะจุบัยนั้นไม่ว่าจะเป็นสภาพการไหนหรือว่าสิ่งใดก็ตามก็ไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้พวกเขานั้นออกไปตามตะกาตาของศาสนาที่ถูกเรียกร้องไว้ได้ซอฮาบะห์นั้นพร้อมทุกสภาพการและทุกสิ่งไม่ว่าจะมีสิ่งใดก็ตามซอฮาบะห์ก็พร้อมที่จะออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งมีซอฮาบีท่านหนึ่งออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาตกจากหลังอูฐแล้วก็เสียชีวิตไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวกับบรรดาสาวกของท่านว่าจงไปดูสภาพของเพื่อนของเจ้าพี่น้องของเจ้าซิว่าเขานั้นตายไปในสภาพที่หิวโหยตายไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่หิวโหยเมื่อซอฮาบะห์นั้นไปดูและไปจัดทำศพให้กับคนคนนั้นนะครับก็เวลาที่จะอาบน้ำให้กับเขาก็พยายามที่จะถอดเสื้อเขาก็เห็นว่าเขานั้นได้ผูกก้อนหินไว้ที่ท้องของเขาซอฮาบะห์ก็เลยมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ทูลถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ท่านรู้ได้ยังไงท่านทราบได้ยังไงว่าซอฮาบะห์ท่านนี้ตายไปด้วยกับความหิวโหยเขาได้บอกท่านหรือเปล่าเขาได้บอกท่านไหมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทูลตอบว่าเขาไม่ได้บอกฉันหรอกเขาไม่ได้ตอบอะไรเลยเขาไม่ได้บอกฉันเลยแต่ว่าในขณะที่เขานั้นกำลังจะตายในขณะที่เขาตายเขาและเขาตกจากหลังอูฐนั้นฉันเห็นว่าฮูดได้ลงมาจากสวนสวรรค์และเอาอาหารจากสวรรค์ลงมาและกำลังป้อนให้เขากินอยู่นี่นะครับคือด้วยกับสาเหตุนี้ฉันถึงได้รู้ว่าอุมมะห์ของฉันนั้นตายไปในสภาพที่หิวโหยนี่แหละครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายไม่ว่าจะสภาพใดก็ตามไม่ว่าจะหิวหรือว่าจะอิ่มไม่ว่าจะยากจนหรือว่าจะร่ำรวยไม่ว่าจะสุขภาพอนามัยแข็งแรงหรือว่าจะป่วยทุกๆสภาพการซอฮาบะห์นั้นสามารถที่จะออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สามารถที่จะเติมเต็มทุกๆตะกาตาของศาสนาได้แต่ว่าพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายวันนี้เราทุกคนการที่เรานั้นจะเติมเต็มตะกาตาของศาสนาทุกๆตะกาตาโดยที่ไม่แคร์สภาพการเลยไม่ว่าจริงในสภาพการไหนก็ตามจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีอีหม่านที่เข้มแข็งภายในหัวใจของเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีความศรัทธาที่มั่นความศรัทธาที่มั่นคงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กระทำเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อัลเลาะห์เท่านั้นที่เป็นผู้กระทำ
ถึงแม้ว่าเราอยู่อัลลอฮ์ก็จะทำเราไม่อยู่อัลลอฮ์ก็ทำได้เราอยู่อัลลอฮ์ก็ทำได้ไม่ใช่ว่าเราอยู่บ้านแล้วอัลลอฮ์จะไม่ทำคนหนึ่งป่วยกำลังจะตายถามว่าเราอยู่เขาจะฟื้นไหมแน่นอนไม่ฟื้นไม่ใช่ว่าเขาจะมีชีวิตยืนยาวขึ้นนี่ไม่มีอัลลอฮ์ไม่ได้สัญญาไว้แต่คำมั่นสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเพียงแค่ว่าหากว่าคนหนึ่งที่บ้านของเขานั้นกำลังมีคนจะตายแต่ว่าเขาออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลูกออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม่อยู่ที่บ้านแม่เสียชีวิตไปมีคำมั่นสัญญาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้แล้วว่าแน่นอนก่อนที่แม่ของเขาจะเสียชีวิตอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสายที่ว่าลูกของเขานั้นอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างบาปทั้งหมดของมารดาของเขาให้อย่างแน่นอนนี่คือคำมั่นสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สัญญาไว้ว่าหากว่าเขาอยู่ที่บ้านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้แม่ของเขานั้นมีชีวิตต่อไปแน่นอนนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เป็นผู้กระทำเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หากว่าเรามีความเชื่อมั่นต่อสิ่งนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮฺได้กำหนดไว้แล้วและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เป็นผู้กระทำเราอยู่อัลลอฮฺก็จะทำเราไม่อยู่อัลลอฮฺก็จะทำเราอยู่มันก็จะต้องเป็นไปอย่างแน่นอนเราไม่อยู่มันก็จะต้องเป็นไปอย่างแน่นอนเมื่อความเชื่อมั่นนี้มีอยู่อย่างสมบูรณ์ในหัวใจของเราเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราจะสามารถเติมเต็มตะกร้าของศาสนาโดยที่ไม่แคร์สภาพการใดๆเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นด้วยกับความเมตตาความสงสารที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีต่อพวกเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบงานนี้ให้กับพวกเราได้มอบงานนี้ให้กับพวกเราเพื่อที่ว่าพวกเรานั้นจะได้พยายามทำงานนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้งานนี้เปรียบเสมือนกับเป้าหมายการดำเนินชีวิตของพวกเราเปรียบเสมือนกับเป้าหมายและจุดเป้าหมายการมีชีวิตของพวกเราเลยเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายจุดประสงค์ในการมีชีวิตของเราจุดประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างพวกเราและได้ให้พวกเรามีชีวิตขึ้นมาบนหน้าโลกดุนยานี้นั้นก็เพื่อเติมเต็มตะกร้าของศาสนาก็เพื่อที่ว่าจะทำงานนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเราทุกคนนั้นจะต้องอิสติฆฟารตอบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความเบาความในงานนี้ด้วยกับการที่ว่าเรานั้นไม่ได้เติมเต็มตะกร้าของศาสนาเราไม่ได้พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะทำเติมเต็มตะกร้าของศาสนานี้ทุกตะกร้าแต่เรานั้นเบาความกับงานนี้เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องอิสติฆฟารตอบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา अब दोस्तों और बुजुर्गों, अब तक तो हमारा मामूल इस काम के साथ इस मुबारक मेहनत के साथ ये रहा कि हमने अपनी अपनी तरतीबें कायम कर ली कि हम तो हमारी तरतीब ये है कि हम फ़ला फ़ला महीने में निकलेंगे, हमारी तरतीब मकामी ये है कि हम फ़ला हफ्ते में निकलेंगे, हमारे 2.5 घंटे के अमाल फ़ला हफ्ते में होंगे। हमने अपनी अपनी तरतीबें खुरूज के ऊपर और मकामी मेहनत के अंदर कायम कर ली। तरतीब दोस्तों और बुजुर्गों, हम अपनी सहूलत को सामने रख कर के बनाते हैं ऐसे वक्त में कि इसमें दुकान का हर्ज न हो, कारोबार का हर्ज न हो, खेत खलियान का हर्ज न हो। ये तरतीब जो है वो अल्लाह की ज़ात और उसकी कुदरत को सामने रख कर के नहीं बनाई जाती, बल्कि ये तरतीब जो हम बनाते हैं अपने असबाब को सामने रख कर के बनाते हैं। ये तरतीब खुद ईमानी कमज़ोरी की दलील है। इससे मेहनत करने का अजर सवाब तो मिलेगा, जहाँ मेहनत करेंगे वहाँ दीनी माहौल बनेगा। लेकिन दोस्तों और बुजुर्गों, दुनिया भर के अंदर छाया हुआ बातिल हमारी इस तरतीब के ऊपर नहीं टूटेगा। दुनिया भर के अंदर छाया हुआ बातिल उस वक्त टूटेगा जब हमारे अंदर का यकीन जो यकीन के अंदर जो बातिल है जब वो टूटेगा, और वो टूटेगा तकाज़ों पर जब हम खड़े होंगे तो इस यकीन की बुनियाद पर अल्लाह कुदरत वाले हैं, ऐसे कादिर मुतलक हैं कि अगर सीज़न में और फसल के मौके पर देना जानते हैं तो फसल के अलावा और सीज़न के अलावा में सीज़न से ज़्यादा भी देना जानते हैं। वो देने में सीज़न के मोहताज नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी चीज़ के मोहताज नहीं, चीज़ें तो अल्लाह की मोहताज है। जब यकीन ये अंदर बनेगा कि करने वाली ज़ात अल्लाह की है, वो सीज़न और गैर सीज़न के पाबंद नहीं है, तो फिर भरे सीज़न में निकलना भी आसान, तकाज़े के ऊपर खड़े होना भी आसान। और तकाज़े के ऊपर दोस्तों और बुजुर्गों जब खड़े होंगे तो अंदर ईमान की लाइन का यकीन जो है, जिसको काटना है और जिसको मिटाना है, वो यकीन टूटेगा। अंदर का यकीन का बातिल टूटेगा और बाहर दुनिया में फैला हुआ बातिल टूटेगा। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने जब अपने अंदर के यकीन
का जो बातिल था एक एक को निकाल करके तोड़ करके रख दिया, तो अल्लाह ने बाहर के कैसर और किसरा के बातिल को तोड़ दिया। तो इसी सूरत से जब हम तकाज़ों के ऊपर खड़े होंगे और तकाज़ों के ऊपर खड़े होने की वजह से हमारे मशागिल में, हमारे असबाब में, कारोबार में, इन चीज़ों में कुछ उतार चढ़ाव होगा, कुछ नुकसान की शक्लें सामने आएंगी। उस वक्त जो दिल हमारा टूटेगा उस नुकसान की वजह से, उस दुखे हुए और टूटे हुए दिल से जब अल्लाह के सामने हम हाथ फैला करके मांगेंगे, तो उस दुखे हुए दिल के साथ हाथ फैलाने के ऊपर अल्लाह पाक अपने करम से, अपने खजाने गैब से हिदायत के दरवाजे खोलेंगे और बातिल टूटेगा। जब तकाज़ों के ऊपर खड़े होंगे, तरतीब के ऊपर खड़े होने की बात नहीं है। तो इसलिए दोस्तों और बुज़ुर्गों, अब तक तो हम तरतीब के ऊपर चलते रहे, अल्लाह उसको कबूल फरमाए। अब तो ये तय करना है कि पूरी रूए ज़मीन हमारी मेहनत का मैदान है। हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। एक एक बस्ती, एक एक जजीरा, एक एक इलाका, एक एक सहरा हो, दरिया हो, जंगल हो, पहाड़ हो, कुछ भी हो, मशरिक़ से लेके मगरिब तक और शुमाल से लेके जुनूब तक, जहाँ कहीं भी इंसानियत रह बस रही है, हम उसके ज़िम्मेदार हैं। हम तो इस बात को तय करें कि अब हम तो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुबारक दीन को और अल्लाह की बड़ाई और किबरियाई का तारुफ कराने के लिए मशरिक़ से मगरिब, शुमाल से जुनूब, दुनिया के कोने कोने में हम जाएंगे और जा करके वहाँ अल्लाह की बड़ाई और किबरियाई की आवाज़ लगाएंगे। ये हमारी ज़िम्मेदारी है। अब तो हम तरतीब को छोड़ करके तकाज़ों पर खड़े हों और तकाज़ों पर खड़े होने के साथ साथ आलम को सामने रख करके कि हमें तो पूरी रूए ज़मीन के ऊपर अल्लाह के दीन की मेहनत करनी है, और ऐसी मेहनत करनी है कि या तो अल्लाह का कलमा बुलंद हो जाएगा या फिर मेहनत करते करते हम ही इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับบรรดาซอฮาบะฮ์อัลลอฮฺอะลัยฮิมุจมาอีนนั้นพวกท่านนั้นพยายามที่จะเติมเต็มตะกาซาของศาสนาทุกๆตะกาซาด้วยกับสายนี้นะครับวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบงานนี้ไว้ให้กับพวกเราด้วยกับสายนี้เราทุกคนจะต้องพยายามที่จะทำงานนี้ตามแนวทางของบรรดาซอฮาบะฮ์อัลลอฮฺอะลัยฮิมุจมาอีนหากว่าการพยายามของเราการออกของเรา การทำการของเราการทำฮัลกอตาลิมของเราทั้งหมดนั้นเป็นไปตามแบบฉบับของบรรดาซอฮาบะฮ์อัลลอฮฺอะลัยฮิมุจมาอีนอย่างสมบูรณ์เมื่อนั้นการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมาหาพวกเราจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่บรรดาซอฮาบะฮ์อัลลอฮฺอะลัยฮิมุจมาอีนนั้นเมื่อพวกท่านนั้นพยายามที่จะเติมเต็มตะกาซาของศาสนาพวกท่านออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกท่านไปพยายามเติมเต็มตะกาซาของศาสนาโดยไม่ดูสภาพการใดเลยและทำตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีนั้นต้องการเมื่อนั้นไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่ซอฮาบะห์ไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบชัยชนะให้กับพวกท่านทุกสิ่งทุกอย่างฝ่ายอาธรรมและบาตินต่างๆนั้นต้องยอมพ่ายแพ้แล้วก็มาเซฟอยู่ใต้เท้าของพวกท่านนี่แหละครับความช่วยเหลือนี้ 1,400 ปีก่อนพวกซอฮาบะห์นั้นได้รับมาแล้ววันนี้เช่นเดียวกันหากว่าการพยายามของเราทั้งหมดการออกของเราการทำอามาลต่างๆของพวกเรานั้นเปรียบเสมือนกับบรรดาซอฮาบะห์อัลลอฮฺอะลัยฮิมุจมาอีนทั้งหมดแล้วเมื่อนั้นความช่วยเหลือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยให้กับบรรดาซอฮาบะห์เมื่อ 1,400 ปีก่อนแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับพวกเราตอนนี้ด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างและพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายวันนี้เราทุกคนนั้นจัดระบบของการพยายามของงานไปแล้วเราได้ตั้งตัรตีบตามความต้องการของพวกเราไปแล้วและตัรตีบที่พวกเราได้กำหนดไว้ในการออกในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการพยายามบนงานนี้นั้นเราได้จัดระบบเพื่อที่ว่าร้านค้าของเราจะได้ไม่กระทบกระเทือนบ้านของเราจะได้ไม่กระทบกระเทือนตัวเราเงินของเราภรรยาของเราลูกของเราจะต้องไม่กระทบกระเทือนจะต้องไม่เสียหายด้วยเราจัดระบบแบบนี้และเราก็พยายามมาจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายการจัดระบบแบบนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่บ่งบอกและเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าอีหม่านของเรานั้นอ่อนแอไปแล้วนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายซอฮาบะห์อัลลอฮฺอะลัยฮิมุจมาอีนนั้นพวกเขาไม่มีระบบพวกเขามีแต่ตะกาซาพวกเขาเดินตามตะกาซาของศาสนาด้วยกับสายนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นบา
ตินต่างๆนั้นถูกสยบไปหมดเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายด้วยกับการออกหรือว่าพยายามมุนตันตีบตามระบบที่เราได้จัดวางไว้คือโดยที่ไม่ให้ร้านค้าของเราครอบครัวของเราตัวของเราทรัพย์สินของเรานั้นถูกกระทบกระเทือนหรือเสียหายนั่นน่ะแน่นอนเราจะได้ผลบุญแน่นอนเราจะได้มีมาฮ้อนของศาสนาเกิดขึ้นบ้างบางที่บางหย่อมย่านะครับจะมีมาฮ้อนศาสนาเกิดขึ้นแต่ว่าบาตินต่างๆและฮิดายะห์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบาตินต่างๆนั้นแน่นอนจะไม่พ่ายแพ้และฮิดายะห์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเราจะไม่ได้รับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเราทุกคนนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องเติมเต็มตะกาซาของศาสนาเติมเต็มตะกาซาของศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ว่าเอาตะกาซาของศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมาเป็นหลักและเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อที่ว่าเรานั้นมีความเชื่อมั่นต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเชื่อมั่นในอำนาจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเชื่อมั่นว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เป็นผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างผลไม้ต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันออกตามฤดูกาลถึงแม้ว่าไม่ใช่ฤดูกาลของมันอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สามารถที่จะให้มันงอกออกผลมากกว่าฤดูกาลของมันเสียอีกแน่นอนเราต้องมีความเชื่อมั่นแบบนี้หากว่าเรามีความเชื่อมั่นแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะพยายามโดยที่ไม่ได้ดูสภาพการหรือว่าตัดเต็บอะไรเลยและเราก็จะสามารถที่จะพยายามแบบนี้ได้นะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายและในการพยายามนี้เมื่อเราออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพยายามที่จะเติมเต็มตะกาซาของศาสนาด้วยกับความปวดร้าวเพราะอะไรครับเมื่อเราไปตามตะกาซาเราไม่ได้จัดวางตั้งเตะไว้เราเสียหายเราถูกกระทบกระเทือนครอบครัวของเราเสียหายถูกกระทบกระเทือนภรรยาของเราลูกหลานของเราจะต้องเสียใจทรัพย์สินของเรานั้นได้รับความเสียหายบ้านของเราได้รับความเสียหายไร่นาสวนของเราได้รับความเสียหายเมื่อเรารู้เราเจ็บปวดเราปวดร้าวเราเสียใจมากด้วยกับหัวใจที่ปวดร้าวนั่นแหละเมื่อเราเบมือต่อหน้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและร้องไห้ต่อหน้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อนั้นแหละอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิดไดบีขซานะก็คือขซานะครั้งที่เร้นลับของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมอบฮิดายะห์ให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องเติมเต็มตามตะกาซาของศาสนาก็ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับตั้งแต่ต่างๆที่พวกเรานั้นได้เคยพยายามมาทั้งหมดด้วยและวันนี้เราทุกคนนั้นจะต้องมีเนียดจะต้องมีความตั้งใจว่าเราจะเอาโลกทั้งใบนั้นมาเป็นสนามเป้าการพยายามของพวกเราตั้งแต่ทิศตะวันออกจดทิศตะวันตกทิศเหนือจดทิศใต้ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินหรือว่าท้องทะเลหรือว่าหมู่เกาะอะไรก็ตามทั้งหมดนั้นเป็นสถานที่เราทุกคนนั้นจำเป็นที่จะต้องไปพยายามที่ไหนก็ตามที่ว่ามีคนเราจะต้องนำเอากะลิมะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปหาอย่างพวกเขาและไปพยายามเหมือนพวกเขาเราจะทำอย่างไรก็ได้ถึงแม้เราจะตายไปก็ขอให้เราตายไปแต่เราจะต้องเอาศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟื้นฟูให้ได้ถึงแม้ว่าเราจะต้องพยายามมากมายแค่ไหนก็ตามพยายามจนกระทั่งว่าเราตายไปก็ได้แต่ขอให้ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสูงส่งขอให้อัลเลาะห์ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฟื้นฟูก็พอเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเราทุกคนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้เราทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเติมเต็มตะกาซาของศาสนาและพร้อมๆกันนั้นเราจะต้องเอาโลกทั้งใบมาเป็นเป้าในการพยายามของพวกเราไม่ใช่ว่าเติมเต็มตะกาซาแค่นี้เสร็จแล้วเราก็หยุดพอแล้วเราได้ทำตามตะกาซาแล้วไม่ใช่เราต้องดูทั้งโลกนะครับอุมมะห์ทั้งโลกว่าจะทำยังไงอุมมะห์ทั้งโลกนั้นมีศาสนาฟื้นฟูไปทั่วทุกมุมของโลกเราจะต้องเอาโลกทั้งใบนั้นมาเป็นเป้าและลุกขึ้นมาบนตะกาซาของศาสนา अब दोस्तों बुजुर्गों अब तो तय ये करना है कि अब तक जो कोताही और कमी हुई है और यकीनन हुई है अल्लाह उसे माफ़ करना है और आइंदा के लिए ये तय करें अपने आदाय को कुर्बानियों पर लाएं अब तक 4 महीने नहीं लगे हैं तो 4 महीने का हर्ज लेकर के जाए और 4 महीने लगाने के साथ साथ 4 महीने वाले हर साल 4 महीने का हर्ज करें मकाम पर जा कर के मस्जिद वार जमात की बुनियाद पर जो काम हो रहा है उसका पूरा एहतमाम करें ऐसी मेहनत कि हमारी मस्जिद के माहौल में एक घर भी ऐसा बचने न पाए कि जिसके अंदर किताब की तालीम न हो रही हो तालीम का हल्का न हो रहा हो फ़ज़ाइल का एक मुंतखब का बारी बारी जैसे आप करते हैं इसी सूरत से हमारी मस्जिद वार जमात की तालीम रोज़ाना का मशवरा 2.5 घंटे मस्जिद की आबादी की फ़िक्र में हफ्ते के 2 अगस्त महीने के 3 दिन अब इनको बढ़ाया जाए महीने के 3 दिन के बजाय 10 दिन
2.5 घंटे के बजाय 8 घंटे, यानी अपनी कुर्बानियों की सतह को बढ़ाया जाए। उस 8 घंटे के अंदर 2.5 घंटे तो दारुल तालीम इस्तकबाल के साथ मस्जिद में निकल गए, अपनी मस्जिद के बाकी तकाज़ों के ऊपर मशवरे के साथ। तो मकामी कुर्बानी भी और बैरूनी खुरूज भी 4 महीने तो हर साल, और उस 4 महीने के खुरूज में मसाफत के एतबार से भी हर मरतबे का खुरूज फासले के एतबार से पिछले खुरूज से ज़्यादा हो, हर मरतबे का खुरूज पिछले खुरूज में जो ख़र्चा हुआ है उससे ज़्यादा ख़र्चे का हो, यानी अखराजात नफ़क़ात के एतबार से भी कुर्बानी बढ़े, मसाफत के एतबार से भी कुर्बानी बढ़े। तो इन हर साल 4 महीनों के साथ बैरूनी खुरूज के साथ मकाम की जो मेहनत है उसके अंदर भी कुर्बानी बढ़े। तो अपने अज़ाइम, अब इस वक्त क्योंकि अज़ाइम का मौका है, अभी आप हल्के बना करके बैठेंगे तो अज़ाइम हौसले के साथ हमें करने हैं, और ऐसे हौसले के साथ करने हैं कि दुनिया का कोई मुल्क, दुनिया का कोई इलाका और दुनिया का कोई गया कि हमारे करीब का या बैद का कोई मुल्क ऐसा नहीं बचने पाएगा कि जिसके अंदर हम अपनी जमातें डाल करके और खूब वहाँ पर दावत की मेहनत करें, यहाँ तक कि एक उम्मती अल्लाह के दीन की मेहनत के ऊपर खड़ा हो जाए। 5 अमाल की जो हम मस्जिद वार जमात की मेहनत है, उसका मकसूद सिर्फ ये नहीं है कि हर मस्जिद में 5 अमाल होने लगे, ये बिल्कुल हमारी मंजिल नहीं है। हर मस्जिद में 5 अमाल होने लगे, ये बिल्कुल हमारी मंजिल नहीं है। हमारी मंजिल तो ये है कि हर ईमान वाला 5 अमाल करने लगे, हर ईमान वाला 5 अमाल का एहतमाम करने लगे, हर घर के अंदर तालीम का हल्का होने लगे, ये हमारी मंजिल नहीं। मंजिल हमारी तो ये है कि हर घर के इस तालीम के हल्के के ज़रिए से, इस तालीम के हल्के के ज़रिए से हर मस्तूरात जितनी भी हैं, हर औरत माँ बहन जितनी भी हैं, बच्ची बच्चियाँ, हर एक इसी तालीम के हल्के में जो सिफात का मुज़ाकरा होता है, वो मुज़ाकरे का जो आखिरी नंबर खुरूज का है, नफ़र, अल्लाह के रास्ते में निकलना, उस नंबर के ज़रिए से ऐसी तश्कील हो कि शराइत के साथ हर औरत 3 दिन अशरा और चिल्ला और उसके बाद 2 महीने अल्लाह के रास्ते में बैरूनी लोगों हरकत, इस तरतीब के ऊपर हर घर के अंदर हर औरत इसी तालीम के हल्के के ज़रिए से आ जाए। ये तालीम के हल्के से मकसूद है, और 5 अमाल की मेहनत से मकसूद ये है कि हर ईमान वाला 5 अमाल की मेहनत करने वाला बन जाए। जब इस बुनियाद पर हमारी मेहनतें आएंगी तो इंशाअल्लाह हम अपने मुल्क के तकाज़ों को भी पूरा करेंगे, और आलमी तकाज़े जो हमारे सामने होंगे उनको भी हम आसानी के साथ इंशाअल्लाह पूरा कर लेंगे। พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ จดทุกวันนี้นะครับการพยายามของพวกเรานั้นที่มีข้อตกบกพร่องที่อาจจะมีข้อตกบกพร่องและแน่นอนนะครับมันต้องมีข้อตกบกพร่องอย่างแน่นอนเราจะต้องละอายใจต่อตัวของเราและเราจะต้องขออภัยโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจากวันนี้ไปเราต้องมีความตั้งใจเราต้องนียะห์ตั้งใจว่าการพยายามของเราทั้งหมดนั้นเราจะเพิ่มพูนการพยายามของพวกเราทุกคนนั้นนียะห์นะครับคนที่นี่คนที่ยังไม่ได้ออก4 เดือนนียะห์ที่จะออก4 เดือนคนที่ออก4 เดือนแล้วนียะห์ที่จะออก4 เดือนทุกปีเราต้องมีนียะห์แบบนี้และการพยายามของเรานั้นเราต้องนียะห์ที่จะเพิ่มการเสียสละของเราให้เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพยายามที่บ้านของเราก็ตามหรือว่าการพยายามในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตามการที่เรานั้นออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละปีนั้นเมื่อเราออกไป4 เดือนในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะต้องไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราได้ออกไป4 เดือนในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแต่การออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละครั้งในแต่ละปีนั้นจะต้องเพิ่มขึ้นในด้านไหนครับเพิ่มขึ้นในด้าน
ระยะทางในการออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละปีมันต้องไกลขึ้นนะครับแต่ละปีมันต้องไกลขึ้นและทรัพย์สินที่เราใช้จ่ายในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละปีมันจะต้องมากขึ้นความเหนื่อยยากความลำบากในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละปีมันจะต้องมากขึ้นนี่นะครับคือสิ่งที่เราจะต้องนำไปทำเวลาที่เราออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆเหล่านี้ในแต่ละปีมันจะต้องเพิ่มพูนขึ้นอยู่เรื่อยๆนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนนั้นจะต้องพยายามที่จะเนียดตั้งใจที่จะไปออกและเราทุกคนนั้นจะต้องมีความตั้งใจนะครับว่าเราทุกคนนั้นจะพยายามที่จะออกไปเติมเต็มตะการตาของศาสนาด้วยกับความกล้าหาญแบบไหนครับความกล้าหาญที่ว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ว่าอยู่ใกล้เราก็ตามหรือว่าประเทศที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเราก็ตามเราจะส่งญะมาอะห์ไปที่นั่นเราจะนำญะมาอะห์ไปที่นั่นและไปพยายามที่นั่นและไปพยายามทุกๆสถานที่จนกระทั่งว่าบนหน้าโลกดุนยานี้อุมมะห์ทุกคนนั้นได้รู้จักกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟื้นฟูไปทั่วทุกมุมของโลกนี่เราจะต้องเอาความกล้าหาญนี้และลุกขึ้นยืนเพื่อตะการตาศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราทุกคนนั้นจะต้องตั้งใจนียะห์ที่จะทำตามนี้ที่ก็พูดถึงการเรียนด้วยยังพูดไม่จบและพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับและในการที่เราออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเลยต้องเพิ่มการมุญาฮะดะห์ของเรานั้นอยู่ตลอดหลังจากที่เรากลับมาแล้วเราพยายามอามานมะกอมี5อามานมะกอมีเป้าหมายของมันนั้นไม่ใช่เพียงแค่ว่าให้มัสยิดทุกหลังหรือว่ามัสยิดทุกหลังนะครับที่ในหมู่บ้านของเราในประเทศของเรานั้นมี5อามานสมบูรณ์เกิดขึ้นเท่านั้นแต่เป้าหมายในการที่ผู้อาวุโสนั้นให้พวกเราทำ5อามานก็เพื่อที่ว่าเราทุกคนนั้นพยายามบนอามานมะกอมีจนกระทั่งคนที่มีอีหม่านทุกคนนั้นเข้ามาอยู่ร่วมในการพยายามบนอามานมะกอมีเลยนี่คือเป้าหมายของอามานมะกอมีไม่ใช่เพียงแค่ว่ามัสยิดทุกหลังนั้นมีอามานฟื้นฟูสมบูรณ์ก็พอไม่ใช่แต่ว่าผู้มีศรัทธาทุกคนนั้นผู้มีอีหม่านทุกคนนั้นจะต้องมาอยู่ร่วมใน5อามานด้วยจะต้องไม่มีคนมีอีหม่านสักคนหลงเหลืออยู่ที่เขานั้นไม่ได้อยู่ร่วมใน5อามานไม่ว่าจะเป็นการประชุม2 ชั่วโมงครึ่งหรือว่าการทำตาลีน2ตาลีนยัด2กัดหรือว่าออก3วันและเราก็จะต้องพยายามที่จะเพิ่มการมุญาฮะดะห์ของเราในทางการทำอามานมะกอมีด้วยนะครับจากให้2 ชั่วโมงครึ่งนั้นต้องเพิ่มกลายเป็น8 ชั่วโมงจากว่า3 วันเพิ่มเป็น10 วันนะครับและเราต้องพยายามที่จะออก4 เดือนทุกปีอยู่ตลอดด้วยและเราจะต้องพยายามที่จะเพิ่มการมุญาฮะดะห์ของเราอยู่ตลอดอย่างสม่ำเสมอและในการพยายามบนมัสตุรอนะครับการที่ผู้อาวุโสนั้นแนะนำให้เราไปพยายามบนมัสตุรอไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะให้บ้านทุกหลังในหมู่บ้านของเรานั้นมีฮัลกอตาลิมเกิดขึ้นเฉยๆแค่นั้นไม่ใช่นะครับเป้าหมายของการที่ให้พวกเราทุกคนนั้นพยายามทำงานมัสตุรอหรือว่าทำฮัลกอตาลิมที่บ้านของเราเป้าหมายที่ให้ทำฮัลกอตาลิมนั้นก็เพื่อที่ว่าเมื่อเราทำฮัลกอตาลิมเราอ่านตาลิมเราอ่านคุณค่าให้ฟังครอบครัวของเราแม่บ้านของเราแล้วก็ลูกหลานของเรานั้นได้ยินถึงคุณค่าต่างๆและเราก็พยายามที่จะมุซากะเราะห์60 ข้อให้เขาฟังและข้อสุดท้ายกุรุสคุณค่าในการออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามุซากะเราะห์ให้เขาฟังจนกระทั่งเขามีความกระตือรือร้นมีความต้องการที่จะออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในมัสตุรอ3 วัน10 วัน40 วัน2 เดือนในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป้าหมายที่ผู้อาวุโสนั้นต้องการให้เรานั้นนำไปทำตาลีมฮัลกอตาลิมที่บ้าน และเมื่อกี้นะครับในเวลาที่เราทำอามานมะกอมีนั้นผู้อาวุโสก็ได้บอกว่าในเวลาที่เรามาชะเราะห์เราต้องมาชะเราะห์อยู่เสมอว่าบ้านหลังไหนที่ยังไม่มีฮัลกอตาลิมบ้านหลังไหนที่มีฮัลกอตาลิมเราต้องประชุมและพยายามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เมื่อมีฮัลกอตาลิมก็ต้องมีการพูดด้วยกับความต้องการจริงๆแล้วก็มีการตัชกีนเพื่อให้ผู้หญิงทุกคนในหมู่บ้านของเรานั้นเป็นผู้ที่ออกแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามตั้งแต่ตามที่ผู้อาวุโสนั้นได้แนะนำตามเงื่อนไขที่ผู้อาวุโสนั้นได้วางไว้แน่นอนครับพี่น้องทั้งหลายหากว่าพวกเราการพยายามของพวกเราหากว่าคนที่พยายามอยู่บนงานนี้พวกเราทุกคนนั้นพยายามจนกระทั่งมาถึงพื้นฐานในระดับนี้แน่นอนการที่เรานั้นจะเติมเต็มตะการตาของศาสนาทุกๆตะการตาโดยที่ขัดกับสภาพการต่างๆโดยไม่แคร์สภาพการต่างๆนั้นจะเป็นสิ่งที่ง่ายดายเลยสำหรับพวกเราโดยที่เรานั้นจะไม่ต้องแคร์อะไรเลยมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายมากในการที่เราจะไปเติมเต็มตะการตาของศาสนาทุกๆตะการตาได้สำหรับพวกเราเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องทุกคนมีความตั้งใจที่จะไปนำ
ที่จะกลับไปพยายามตามนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ सर अभी हल्का बनाने के लिए वो प्रोफाइल का जो होता है वो सबके पास है सारे कैसे अदाज कैसे करेंगे हल्का अपना हल्का बना के तो गाय के ऊपर अदाज तो कागज है मालूम है ท่านบอกอินชาอัลลอฮ์ผู้อาวุโสบอกว่าอยากให้ทุกคนนั้นจัดเป็นฮัลกอฮ์นะครับจัดเป็นฮัลกอฮ์แล้วก็พยายามที่จะตัชกีนแต่ละคนว่ามีเนียดอย่างไรบ้างมีเนียดที่จะทำอะไรบ้างนะครับและให้ตัชกีนแล้วเขียนในแผ่นเลยได้ไหมมีกระดาษไหมครับ हल्के लगाने अपने อินชาอัลลอฮ์ตามฮัลกอฮ์เลยครับ भाई आप ये तो कहते हैं कि ये हल्का अपने लगा ले अभी टाइम है और अपने अदाय में อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวให้พี่น้องทุกคนนะครับนั่งอยู่ร่วมเป็นฮัลกอฮ์ของตนเองเลยครับอินชาอัลลอฮ์ให้ถ้าเป็นไปได้นะครับให้ผู้รับผิดชอบตามฮัลกอฮ์ต่างๆยืนขึ้น แล้วก็เรียกคนที่อยู่ในฮัลกอฮ์ของตนเองมาเลยครับแล้วก็รวมตัวกันเลยครับแล้วก็พยายามที่จะตัชกีนกันแล้วก็ถามถึงเนี่ยความตั้งใจอะไรที่เขามีครับอินชาอัลลอฮ์พี่ผู้อาวุโสอยากให้พวกเราทุกคนนั้นรวมตัวกันเลยเพราะเวลานี้เป็นเวลาที่เราอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะง่ายในการที่เรานั้นมีความตั้งใจกัน ครับท่านก็จังหวัดนำรวมตัวเราต้องการให้เรานั้นตั้งใจการให้เวลาเราต้องการให้เรานั้นตั้งใจการให้เวลากับตัวเราว่าเรามีเหตุที่จะให้เวลากับศาสนาอย่างไรบ้างขอให้แต่ละจังหวัดให้การได้รวมตัวกัน जैसे भी करें अपने करें जैसे भी हल्के वाले में